สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำส้มตำมะม่วงนะคะหรือว่าตำมะม่วงนะคะว่ากรรมวิธีมันมีอะไรบ้างมีวัตถุดิบอะไรบ้างมาดูกันค่ะอย่างแรกนะคะก็จะเป็นมะม่วงนะคะที่เราสับไว้แล้วเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นถั่วฝักยาวมะเขือเทศค่ะแล้วก็ต่อไปจะเป็นน้ำตาลปี๊บที่เราละลายน้ำอุ่นไว้แล้วนะคะแล้วก็อะไรแล้วนะกุ้งแห้งอันนี้ถั่วลิสงคั่วนะคะน้ำปลามะนาวแล้วก็พริกกระเทียมค่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะวิธีแรกนะคะเราก็จะใส่พริกแล้วก็กระเทียมใครชอบเผ็ดก็ตามความชอบเลยนะคะโอเคค่ะแล้วก็ต่อไปเราก็จะมาใส่กุ้งแห้งถั่วลิสงนะคะก็กะประมาณเอานะคะทีนี้เราก็จะมาปรุงรสเป็นน้ำมะนาวนะคะที่เราคั้นไว้แล้วนะคะ1 ทัพพีนะคะน้ำตาลปี๊บก็1 ทัพพีเหมือนกันค่ะนิดนึงนะคะแล้วก็น้ำปลานะคะก็ปริมาณที่เท่ากับน้ำมะนาวนะคะแค่นี้ค่ะแล้วก็กวนให้มันเท่ากันนี่นะคะก็จะเป็นถั่วฝักยาวใครชอบมากชอบน้อยก็ตามที่ต้องการได้เลยนะคะค่ะต่อไปก็มะเขือเทศนะคะหั่นกวนให้วัตถุดิบให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะแล้วก็สุดท้ายตามด้วยมะม่วงนี่แล้วแต่เลยนะคะใครชอบมะม่วงเปรี้ยวหรือว่ามะม่วงมันก็แล้วแต่เลยทีนี้ก็ตำเบาๆนะคะแล้วก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากันก็จะเล็กนิดนึงนี่ค่ะเราจะมากวนส่วนผสมกันนะคะเป็นอันเสร็จตักใส่จานค่ะน่ากินเลยนะคะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะตำมะม่วงหรือว่าตำเขาเรียกว่าอะไรนะยำมะม่วงก็ได้นะคะจะได้เป็นยำเป็นตำก็ได้นะคะทำเองที่บ้านอร่อยค่ะสวัสดีก็ต้องไปชิมกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ